Yield curve คืออะไรส่งสัญญาณ recession ได้แม่นยำแค่ไหน bear flattening bear steepening bull steepening bull flattening คืออะไรกันแน่ inward yield curve ครั้งนี้น่ากลัวหรือไม่ติดตามได้ที่คลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beauty Investor นะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันว่า yield curve เนี่ยมันคืออะไรนะคะส่งสัญญาณ recession ได้แม่นยำแค่ไหนค่ะแล้วมันมีกี่แบบกันแน่นะแล้วการเกิด inward yield curve รอบนี้นะคะน่ากลัวหรือเปล่านะเพื่อนๆสามารถติดตามมาที่คลิปนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะแปะ timestamp เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะเผื่ออยากข้ามไปดูบางตอนกันค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆคงสงสัยนะคะว่า yield curve คืออะไรนะคะนิกกี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า yield curve ก็คือเส้นที่แสดงความแตกต่างของผลตอบแทนที่นักลงทุนนะคะจะได้รับจากการเลือกซื้อตราสารหนี้ระยะสั้นแล้วก็ตราสารหนี้ระยะยาวนั่นเองนะคะซึ่งในเหตุการณ์ปกติแล้วนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าตราสารหนี้ระยะยาวนะคะจะให้ดอกเบี้ยที่มากกว่าระยะสั้นนั่นเองค่ะเพราะว่าในอนาคตยาวๆนะคะเราจะคาดเดาเหตุการณ์ได้ยากมากๆค่ะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะดังนั้นนักลงทุนค่ะจึงต้องการดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเพื่อชดเชยกับความเสี่ยงตรงนี้นั่นเองนะคะดังนั้นค่ะโดยทั่วไปแล้วนะคะต้องบอกว่า yield curve เนี่ยจะเป็นเส้น slope ขึ้นนะคะหรือที่เรียกว่า upward sloping นั่นเองค่ะแล้วไอ้ yield spread เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมคะเพื่อนๆคะนิกกี้ขออนุญาตเริ่มที่คำว่า spread กันก่อนเลยนะคะ spread เนี่ยก็คือว่าส่วนต่างระหว่างตัวเลข2ตัวนะคะส่วนคำว่า yield ก็คืออัตราผลตอบแทนนั่นเองค่ะดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเอา2คำมารวมกันนะคะเป็น yield spread เนี่ยก็จะมีความหมายว่าส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่มีอายุแตกต่างกันนั่นเองนะคะเช่น yield spread ของพันธบัตรอายุ2ปีนะคะกับ10ปีนั่นเองค่ะซึ่งอย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะว่าดอกเบี้ยของตราสารหนี้ระยะยาวเนี่ยมักจะสูงกว่าตราสารหนี้ระยะสั้นนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเอาดอกเบี้ย10ปีมาลบกับ2ปีนะคะก็มักจะมีค่าเป็นบวกนั่นเองค่ะเอาละค่ะมาถึงตรงนี้นะคะ yield curve มีกี่แบบนะคะ yield curve เนี่ยนิกกี้ต้องบอกแบบนี้นะคะว่ามีทั้งหมด4แบบด้วยกันค่ะแบบแรกก่อนนะคะ bear flattening นะคะแบบที่2ก็คือ bear steepening แบบที่3นะคะก็คือ bull steepening และแบบที่4นะคะคือ bull flattening นั่นเองค่ะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันที่คำว่าbear flattening กันก่อนเลยนะคะ bear flattening ก็คือภาวะที่อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรระยะสั้นนะคะมีการปรับตัวขึ้นเร็วกว่าพันธบัตรระยะยาวนั่นเองนะคะซึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บนะคะลักษณะของ yield curve เนี่ยก็จะมีลักษณะที่แบนราบลงนะคะหรือว่าเนี่ยเอียงลงอย่างนี้นะคะมักจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะคะมีแนวโน้มปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือว่าใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นนั่นเองค่ะโดยครั้งล่าสุดที่เกิดภาวะนี้ก็คือตั้งแต่เดือนมีนาคม 2021 เป็นต้นมาค่ะ bear steepening กันบ้างนะคะก็คือว่าภาวะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวนะคะมีการปรับตัวขึ้นเร็วกว่าพันธบัตรระยะสั้นนั่นเองนะคะลักษณะของ yield curve ก็จะมีลักษณะที่ชันขึ้นนั่นเองค่ะมักจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆคะมันมักจะเกิดขึ้นเมื่ออัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันใกล้ศูนย์นั่นเองนะคะและธนาคารกลางยังคงอัดฉีดสภาพคล่องอย่างต่อเนื่องเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเลยล่ะค่ะในขณะเดียวกันก็ส่งสัญญาณว่ามีแผนจะคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเอาไว้ในระดับต่ำเป็นระยะเวลาหลายปีด้วยนะคะดังนั้นการที่อัตราดอกเบี้ยพันธบัตรระยะยาวปรับตัวขึ้นแรงซึ่งหมายความว่าตลาดคาดว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นในอนาคตนะคะหลังจากธนาคารกลางเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะครั้งล่าสุดเนี่ยเกิดภาวะนี้เมื่อไหร่นะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะเมื่อช่วงไตรมาส1ของปี 2020 นะคะถึงเดือนมีนาคมปี 2021 เลยค่ะซึ่งเป็นช่วงที่เฟดเนี่ยเร่งลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะแล้วก็ทำ QE เพื่อสู้กับโควิด -19 ด้วยค่ะbull steepening กันบ้างค่ะก็คือว่าภาวะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นนะคะปรับตัวลงเร็วกว่าพันธบัตรระยะยาวนั่นเองนะคะลักษณะของ yield curve ก็จะมีลักษณะที่ชันขึ้นค่ะมักจะเกิดขึ้นเมื่อตลาดกำลังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะหรือว่าในช่วงปลายขาขึ้นนั่นเองค่ะแล้วธนาคารกลางก็ออกมาส่งสัญญาณลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นกับเศรษฐกิจบ้างนะคะเคยเกิดเหตุการณ์นี้เมื่อไหร่นิกกี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเคยเกิดเหตุการณ์นี้ในช่วงกลางปี 2007 ถึงปี 2008 ค่ะ
เอาละค่ะประเภทสุดท้ายกันบ้างนะคะก็คือ bull flattening นะคะก็คือภาวะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะคะระยะยาวเนี่ยปรับตัวลงเร็วกว่าระยะสั้นนั่นเองนะคะลักษณะของ yield curve ก็จะมีลักษณะแบนลงนะคะมักเกิดขึ้นเมื่อเศรษฐกิจเติบโตได้ดีนะคะแต่ว่ามี noise เข้ามากระทบตลาดเช่นการเมืองสงครามหรือว่าภัยพิบัตินั่นเองนะคะทำให้นักลงทุนเนี่ยแห่เข้ามาซื้อพันธบัตรระยะยาวนะคะในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นเองค่ะพอคนแห่เข้ามาซื้อนะคะราคาพันธบัตรก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะคะขณะที่ตัวของอัตราผลตอบแทนนะคะก็จะปรับตัวลงสวนทางกันค่ะเพื่อนๆค่ะขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเองนะคะก็ไม่ได้ส่งสัญญาณการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นเนี่ยไม่ได้ปรับตัวลงตามไปด้วยนะคะครั้งล่าสุดที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะก็ต่อเมื่อเกิดสงครามการค้านะคะระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนนั่นเองนะคะและ Brexit นั่นเองค่ะทำไม yield curve ถึงสำคัญใช่ไหมล่ะคะการดู yield curve เนี่ยสามารถบอกถึงความรู้สึกของนักลงทุนในตลาดที่มีต่อเศรษฐกิจในขณะนั้นๆนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อค่ะเมื่อนักลงทุนที่คิดว่าอัตราเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นนะคะนักลงทุนก็จะแสวงหาผลตอบแทนที่สูงขึ้นเพื่อชดเชยนั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะ yield curve ที่เป็นขาขึ้นนะคะหมายความว่านักลงทุนเนี่ยคาดหวังการเติบโตของเศรษฐกิจที่สดใสค่ะในทางตรงข้ามถ้าเส้นอัตราผลตอบแทนกลับตัวเป็นขาลงนะคะก็จะเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจมีแนวโน้มชะลอตัวลงค่ะเอาละค่ะมาถึงตรงนี้นะคะเพื่อนๆคงสงสัยว่าแล้ว yield spread นะคะคู่ไหนสำคัญที่สุดค่ะคำถามนี้นะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยไปถามใครค่ะและเป็นคำถามที่สำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ yield spread คนละคู่นะคะเราก็อาจจะได้สัญญาณที่ขัดแย้งกันนั่นเองนะคะโดย yield spread ระหว่าง2ปีกับ10ปีเนี่ยอาจเป็นที่นิยมนะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักมากที่สุดในปัจจุบันนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามค่ะธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาสาขาซานฟรานซิสโกนะคะพบว่า yield curve ระหว่าง10ปีกับ3เดือนนะคะเป็นสัญญาณที่มีประโยชน์มากที่สุดนะคะในการพยากรณ์ภาวะเศรษฐกิจถดถอยค่ะinward yield curve นะคะก็คือการที่ภาวะอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นนะคะปรับตัวสูงกว่าอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรระยะยาวนั่นเองค่ะโดยเป็นที่รู้จักนะคะแล้วก็พูดคุยกันแพร่หลายเลยทีเดียวนะคะก็คือเมื่ออัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ2ปีนะคะสูงกว่า10ปีนั่นเองค่ะโดยเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้นะคะมักจะตามมาด้วยภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั่นเองนะคะโดยครั้งล่าสุดก็คือในปี2019นะคะก่อนจะตามมาด้วยภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปี2020ค่ะจากการระบาดของโควิด -19 นั่นเองนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ yield curve ระหว่าง2ปีกับ10ปีเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะเกิด recession แน่นอนนะคะเพราะว่าในหลายๆครั้งเนี่ยก็ไม่ได้มี recession ตามมาค่ะขณะที่ yield spread ระหว่าง3เดือนกับ10ปีนั้นนะคะค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าถ้าไปดูสถิติการเกิด recession ในสหรัฐอเมริกา7ครั้งหลังสุดนะคะเราก็จะพบว่าเมื่อไหร่ที่เกิด inward yield curve ระหว่าง2คู่นี้นะคะเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเข้าสู่ recession ทุกครั้งเลยแหละค่ะโดยระยะเวลาก่อนจะเกิด recession นั้นนะคะมีตั้งแต่8เดือนไปถึง2ปีเลยทีเดียวนะคะและตลาดหุ้นเนี่ยก็ยังปรับตัวขึ้นได้ต่อหลังจากเกิด inward yield curve ค่ะเพื่อนๆค่ะดิกี้เชื่อว่าเพื่อนๆคงมีคำถามในใจนะคะว่าแล้วเราเกิด inward yield curve แล้วหรือยังนะคะแล้วเราจะเจอกับ recession ไหมใช่ไหมนะคะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะคะอายุ2ปีเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นสูงกว่าพันธบัตรอายุ10ปีเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี2019ค่ะแต่ว่าเป็นช่วงระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะเนื่องจากว่าตลาดคาดว่าเฟดเนี่ยอาจจะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ครั้งละ50 basis point นั่นเองนะคะหรือว่า50 ตังค์นั่นเองค่ะในการประชุมครั้งถัดๆไปเพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะการเกิด inward yield curve เนี่ยเป็นเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะยังไม่สามารถบอกอะไรกับเราได้มากเท่าไหร่ค่ะแต่เมื่อไหร่ที่เกิด inward yield curve ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะคะโอกาสการเกิด recession ก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยละค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าเกิดเราไปดู yield spread ระหว่างพันธบัตรอายุ3เดือนกับ10ปีกันบ้างนะคะซึ่งเป็นคู่ที่พยากรณ์ recession ได้อย่างแม่นยำกว่านะคะก็จะพบว่ายังไม่ได้เกิดภาวะ inward yield curve แต่อย่างใดค่ะอีกทั้งยังมีส่วนต่างกันสูงที่สุดตั้งแต่ปี2016อีกด้วยค่ะ
ดังนั้นนะคะนิกกี้ขอสรุปเอาไว้แบบนี้แล้วกันค่ะว่าการเกิด inward yield curve ครั้งนี้นะคะยังไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าเกิดในช่วงอายุ2 ปีกับ10 ปีนะคะแล้วก็เกิดเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะเกิด inward yield curve ในช่วง3 เดือนกับ10 ปีแบบนี้นะคะเราต้องเตรียมนับถอยหลังกันเอาไว้ให้ดีๆเลยนะคะดังนั้นถ้าใครไม่อยากพลาดสัญญาณการเกิด recession แบบนี้นะคะรีบๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะรีบกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ